สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนกับผมวันนี้ก็มาพบช่องบ่าวเต็กพาแดกนะครับผมวันนี้บ่าวเต็กมีตับหวานมาสู้พี่สู้น้องกินครับผมพี่น้องมากินกันครับผมนี่ผักแกงกับใบผักชูรสนี่โหระพาเนาะอันนี้ประดับมาพี่น้องครับมากินน้ำกันครับมากินตับหวานนะพี่น้องมานี่ตับหวานพี่น้องกล้วยตับหวานครับผมอืมบรรยากาศน้ำเที่ยงครับพี่น้องหลังสวนนะต้นไม้ครับต้นไม้ต้นกล้วยเนาะหลังสวนหลังโรงงานน้ำเที่ยง พี่น้องตับหวานครับผมตับหวานนี่ก้อยที่เด็ดเลยครับผมพี่น้องครับคำเงี้ยผมลมหนาวพัดมาแล้วลมหนาวแล้วก็ใบไม้ก็เริ่มร่นแล้วนะเดี๋ยวนี้นะ
ได้ข้าวเหนียวมาหน่อยพอพี่น้องได้มา2ห่อก็ได้ห่อหน่อยพร้อมกินตามบรรยากาศแล้ววันนี้เราจะได้กินได้ในห้องหลายมันก็มีแต่หลังผนังปูนนะวันนี้เอาแบบผนังแบบธรรมชาติบ้างเชิงกินเชิงยำเสียบดังทำอยู่บ้านเขายุ่งนอกนะเขาจะไปเรียกไงมาใส่โทรศัพท์เพียวๆผมไม่มีไมค์เดี๋ยวมื้อนี้บาวเต็กไว้สำเนียงก่อนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็ได้ตับหวานมาโทรพี่น้องเบิ่งครับผมการจิตอาจสิบ่ได้อัดทารดแบบช่องดังเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ในด้วยครับผมสำหรับช่องบาวเต็กพาแดกครับผมกดติดตามให้ในครับผมก็ใส่ระแบบตามที่อาศัยตามอัตภาพไปก่อนเนาะพวกนี้ก็ทำนี่นะพี่น้องคิดอย่างเกินตัวว่าได้มันเจ็บเจ้าของมันเข่าเจ้าของผมดูมือก็บอนั่นละเดือนรายจ่ายมันหลายครับผมเดี๋ยวถ้ามีดีๆแล้วถ้ารายจ่ายแบบถึงเดี๋ยวผมหาที่คลิปดีกว่านี้คือแน่นกว่านี้ครับผมสำหรับวันนี้เอาตอนคาบสวัสดีครับ